สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในเคสนี้นะครับก็รับมานะครับเป็นเครื่องติ๊กนะเป็นระบบติ๊กอย่างเดียวนะครับซึ่งจากดูจากด้านหน้าตรงนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้นะก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีขั้วไฟบวกไฟลบนะครับอันนี้ขั้วที่ทำการเชื่อมนะตรงนี้ก็จะต่อแก๊สต่ออะไรไปนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายคอนโทรลหรือว่าสายสั่งงานนะครับก็คือสวิตช์นั่นเองนะครับก็จะเป็นสวิตช์ที่หน้าเครื่องนี่เราก็จะมีสายติ๊กนะครับเวลากดก็จะเวลาเชื่อมก็จะมีกดตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีโพสต์แก๊สนะครับก็จะตั้งเวลาการหน่วงเวลาในการปล่อยแก๊สอะไรต่างๆนะครับก็หน่วยน่าจะเป็นวินาทีนะครับก็คือหมายความว่าเวลาที่เรากดสวิตช์ที่ติ๊กแล้วเนี่ยติ๊กก็จะอาร์คปื๊ดอยู่แล้วเวลาเราปล่อยสวิตช์กดนะครับติ๊กก็ยังจะอาร์คต่อไปอีกนะครับตามเวลาที่เราตั้งตรงนี้นะครับเขาก็จะหน่วงไว้ด้วยนะครับหน่วงโซลินอยด์หน่วงอะไรด้วยนะครับก็จะหน่วงติ๊กด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องตรงนี้จะเป็นปรับกระแสนะครับได้ประมาณสัก200แอมป์โดยประมาณนี้นะครับคราวนี้เรามาดูข้างในกันนะครับตัวนี้อาการก็คือบอกว่าพอกดติ๊กแล้วเนี่ยกดสักพักหนึ่งนะครับพอกดใช้งานไปก็ค่อยอ่อนแรงลงไปประมาณนั้นแล้วก็ไม่ทำงานประมาณนั้นคือกดติ๊กแล้วไม่อาร์คอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเราจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงนะครับตรวจสอบแล้วก็จะซ่อมยังไงแต่ตัวเนี้ยผมเปิดออกมานะครับผมก็ดูโน่นนี่นั่นทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะมีสายที่ตัดออกมาตรงนี้ก็จะเป็นสายอาจจะเป็นเขาดัดแปลงอะไรต่างๆนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกันนะสายตัวนี้ก็แล้วไปนะครับไม่มีปัญหาอะไรก็โดยรวมครับคราวนี้หลักการในการตรวจซ่อมเครื่องติ๊กนะครับเครื่องติ๊กนะครับต้องขอไปด้วยเครื่องติ๊กนะครับเราต้องมองว่าให้เป็นเครื่องเชื่อมทูบธรรมดาก่อนเป็น MMA นะครับซึ่งถ้าเราดูบอร์ดจากด้านบนนี่ก็จะเป็นบอร์ดเครื่องเชื่อมทั่วไปเลยนะครับแล้วตรงไหนที่เพิ่มติ๊กเข้ามานะครับก็จะเพิ่มในส่วนนี้นะครับถ้าเป็นบอร์ดลักษณะนี้นะอันนี้ก็เป็นเครื่องบอร์ด3บอร์ดทั่วไปธรรมดานะครับทั่วไปเลยนะแล้วส่วนที่เพิ่มติ๊กเข้ามาก็จะเพิ่มในส่วนของที่ชุดบอร์ด300นะครับชุดบอร์ด300นี่ก็จะเพิ่มในส่วนของติ๊กขึ้นมานะครับส่วนนี้นะส่วนตรงติ๊กก็คือส่วนไฟแรงสูงแล้วก็มีเสาอาร์คเสากระโดดตรงนี้นะครับเวลาเรากดติ๊กนี่ก็จะมีกระโดดอาร์คกันขึ้นมานะครับให้เราเห็นว่าเป็นไฟสูงส่วนบอร์ดกลางนะครับบอร์ดกลางก็เป็นไดโอดทั่วไปนะครับแล้วก็เพิ่มไอตัวนี้ไอคอยตัวนี้นะครับไอคอยแรงไฟสูงตัวนี้ขึ้นมานะครับเหนี่ยวนำนะแล้วก็บอร์ดบนครับบอร์ดบนก็จะเหมือนกับเครื่องเชื่อมทั่วไปทุกประการเลยนะครับก็จะเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาเครื่องเชื่อมทั่วไปในบางทีก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาเพราะเขาทำเผื่อมาให้เป็นระบบติ๊กนะครับตรงนี้จะเป็นจุดไฟออกที่จะไปหน้าเครื่องนะครับที่จะไปหน้าเครื่องวิ่งลงมาที่แผงกลางนะครับแล้วก็ออกไปหน้าเครื่องออกไปเชื่อมนะครับเขาก็จะเอาจุดไฟออกจุดเดียวกันเหมือนกันตรงนี้นะครับจุดเดียวกันจากหน้าเครื่องนี่เอามาเข้าระบบติ๊กนะครับเอามาเข้าระบบไฟสูงก็จะผ่านในสายนี้นะครับผ่านในสายนี้ผ่านลงไปนะครับจากนั้นนี่ก็จะถูกคอนโทรลหรือว่าถูกสั่งงานด้วยจากหน้าเครื่องเวลากดปั๊บเนี่ยก็จะมีไฟวิ่งจากหน้าเครื่องจากชุดนี้ครับชุดนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยชุดนี้วิ่งเข้ามาแล้วไปเปิดให้รีเลย์ทำงานเมื่อรีเลย์คอนแทคหรือว่าต่อแล้วเนี่ยเขาจะต่อไฟชุดนี้ครับต่อไฟไฮโวลต์ชุดนี้แหละเข้าไประบบติ๊กก็จะทำงานเป็นไฟแรงสูงขึ้นมาเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการตรวจสอบนะครับขั้นตอนในการตรวจสอบคือ1เราต้องตรวจสอบว่าเครื่องนี้เรามองให้เป็นเครื่องเชื่อมธรรมดาก่อนเครื่องนี้สามารถทำงานได้ไหมนะครับโดยการตรวจสอบที่ชุดแผงตั้งชุด IAF นะครับว่ามีแรงดันไหมตามที่เรากำหนดไหมหรือง่ายๆเลยนะครับเราดึงสายตรงนี้ออกเราปลดจุดนี้ออกเลยผมจะปลดเลยนะผมปลดจุดนี้ออกนะครับจุดนี้ออกนะปลดออกเลยนะครับปลดออกเลยนะจากนั้นใช้หลอดไฟครับใช้หลอดไฟในการตรวจสอบนะว่าระบบเขาทำงานได้ไหมเราจะตรวจสอบตรงไหนจุดนี้ก็ได้หรือจุดนี้ก็ได้ผมจะตรวจสอบที่จุดติ๊กเลยนะครับจุดที่เป็นไฟแรงสูงที่ลงไปที่ติ๊กนะครับประมาณนี้นะเมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับถ้าเป็นเครื่องเชื่อมปกตินะผมจะเปิดนะ3 2 1ผมเปิดแล้วนะเมื่อเราเปิดเครื่องเชื่อมขึ้นมาปกติตัวนี้ก็จะทำงานนะครับหลอดไฟก็จะติดเลยอันนี้คือเครื่องที่เป็น MMA ธรรมดาที่ไม่ใช่ติ๊กนะครับคราวนี้
ป๊บหนึ่งนะผมปิดก่อน ตอนนี้เครื่องไม่ทำงานครับเพราะว่าเป็นระบบติ๊กแต่ถ้าเป็นเครื่อง MMA ธรรมดาทั่วไปเราจะดูยังไงเครื่องทำงานไม่ทำงานหนึ่งเราเอาหลอดไฟมาใส่ตรงนี้เขาจะต้องติดเขาจะต้องติดถ้าเขาไม่ติดล่ะไม่ติดจุดที่เราจะต้องวัดคือหลัง IF ครับหลัง IF นี่มีแรงดันเท่าไหร่มีพันไหมเขาทำงานไหมนะครับปกติหลัง IF เนี่ยที่เราทดสอบกันจะได้ประมาณ12 ถึง 14 โวลต์โดยประมาณตรงนี้นะครับถ้าได้24 โวลต์ไม่ทำงานต้องได้ประมาณ12 ถึง 14 โวลต์ทุกตัววันเราต้องได้นะครับลองดูนะเปิดนะครับเปิดแล้วนะเปิดแล้วหลอดไฟไม่ติดนะเนี่ยเราเช็คหลอดไฟไม่ติดแต่ว่าระบบไม่ทำงานลองดูครับว่ามีไฟไหมถ้าได้24 โวลต์แสดงว่าระบบไม่ทำงานก็ต้องได้25 โวลต์25 โวลต์นี่มาจากไหนมาจากภาคจ่ายไฟจุดนี้ครับเขาเป็นภาคจ่ายไฟมา24 ถึง 26 โวลต์โดยประมาณนี้บางทีบางเครื่องสูงถึง27ก็ได้นะครับแล้วผมวัดตรงนี้ได้อะไรบ้างวัดตรงนี้ผมรู้ว่าภาคจ่ายไฟทำงานนะครับมีไฟ300นี่มาสวิตชิ่งนี่ทำงาน24 โวลต์ทำงาน12 โวลต์ก็น่าจะออกตรงนี้เพราะมีตรงนี้มาแล้วนะครับอันนี้คือเครื่องระบบติ๊กนะครับเขาเลยไม่ทำงานถ้าเป็น MA ธรรมดาเขาจะทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเป็นระบบติ๊กจะต้องต่อสายหน้าเครื่องก็คือสายตัวนี้เป็นสวิตช์ตัวนี้ที่ผมทำงานทำขึ้นมานะครับก็จะเป็นสายตรงนี้นะครับตรงนี้นะเราจะต่อตรงนี้นะครับต่อตรงนี้นะเราจะสั่งให้ติ๊กทำงานแล้วครับคราวนี้เราจะดูว่าเขาทำงานได้ไหมนี่วิธีการตรวจสอบนะครับบางคนบอกว่าติ๊กไม่อาร์คเลยผมจะดูยังไงผมจะไปยังไงนะครับอย่างนี้เลยเปิดมาปั๊บถ้าเปิดเครื่องมาดูตรงนี้ดูไฟตรงนี้เลยนะครับเอาหาหลอดไฟมาค่อมตรงนี้นะครับมาค่อมตรงนี้หรือจะค่อมตรงนี้ก็ได้ลองดูก่อนลองดูนะเปิดนะครับผมเปิดแล้วนะเปิดเสร็จครับถ้าเราไม่มีหลอดไฟเราก็ใช้มิเตอร์วัดตรงนี้แต่หลอดไฟชัวร์ที่สุดเพราะว่าเขาจะผ่านกระบวนการวิ่งมาปื๊ดมาทั้งหมดแล้วไฟจะออกเอาพุทตรงนี้นะครับถ้าติดหลอดไฟติดก็ทุกอย่างปกติมานี้นะ3 2 1นี่ครับติดนะติดนะครับติดแล้วเราจะได้ยินเสียงโซลินอยด์ทำงานดังต๊อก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 แรงๆนะครับติ๊กอย่างนี้นะพร้อมกับหลอดไฟนะอันนี้คือระบบสั่งงานติ๊กปกติครับถ้าไม่ได้แบบนี้ถ้าไม่ได้แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดสั่งแล้วไม่ทำงานแบบนี้นะครับเราจะต้องวิ่งลงไปดูที่บอร์ดล่างสุดตรงนี้ครับบอร์ดล่างสุดตรงนี้ก็คือบอร์ดติ๊กนั่นเองถ้าด้านนี้จะเป็นไฟแรงสูงเราดูไม่ได้เราต้องมาดูด้านนี้เนี่ยด้านนี้ครับด้านนี้จะเป็นระบบสั่งการของติ๊กนะครับก็จะมีสวิตช์หน้าเครื่องวิ่งออกมาวิ่งลงไปตามนี้นะครับเราต้องมาดูตรงนี้อันนี้หลักการคร่าวๆนะแล้วเขาสั่งยังไงเขาสั่งยังไงเครื่องเชื่อมนะครับ SG 3525ที่บอร์ดเจ้าตัวนี้นะครับขา8ที่เป็น SG นะครับ IC SG 3525เขาจะต่อลงไปที่บอร์ดข้างล่างโดยผ่านคอนเนคเตอร์จุดนี้นะครับจุดนี้นะโดยผ่านคอนเนคเตอร์จุดนี้นะครับจุดนี้นะครับถ้าเป็นเครื่องปกติทั่วไปหรือเป็นเครื่องแบบติ๊กตรงนี้ถ้าเราเอาซ็อกเก็ตตรงนี้ออกติ๊กก็จะทำงานระบบก็จะทำงานโดย 100% นะครับถ้าเราถอดออกนะแต่บางครั้งเราถอดออกแล้วเนี่ยตัวรีเลย์ก็จะอาจจะไม่เปิดด้วยเขาอาจจะมีไฟไปเปิดรีเลย์นะครับก็ประมาณนี้นะผมก็จะลองถอดออกดูลองถอดออกนะถอดออกเสร็จแล้วจะมีไฟไหมปกติถ้าถอดออกแล้วเนี่ยไอสวิตช์ตัวนี้เราไม่ต้องต่อนะครับลองดูครับเปิดไหมเนี่ยเขาติดเลยครับลักษณะนี้นะเนี่ยนี่ติดเลยนะแต่รีเลย์จะไม่ทำงานนะรีเลย์ไฟซอฟต์สตาร์ทไฟ300จะไม่ทำงานจะไม่ได้ยินเสียงของเขาตรงนี้นะครับเราก็ตรวจสอบได้เบื้องต้นว่าตอนนี้บอร์ดบนปกติครับถ้าเปิดอย่างนี้นะเปิดเสร็จแล้วบอร์ดบนปกติเลยนะครับเราดึงไอ้จุดนี้ออกจุดนี้เขาจะต่อลงไปที่ตัวคอนโทรลติ๊กข้างล่างนะครับสั่งเปิดปิดติ๊กอยู่ที่บอร์ดล่างอันนี้ผมถอดออกนะครับถอดออกก่อนนะถอดออกเสร็จถ้าเครื่องปกติเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะติดทำงานปกติครับประมาณนี้นะแล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าถอดออกถอดออกระบบเขาทำงานยังไงเขานี้เราต้องเข้าใจว่า SG 3525ขาที่8เป็นขาซอฟต์สตาร์ทเขาจะมีไฟ 4.8 โวลต์ซึ่งเจ้า 4.8 โวลต์เนี่ยเขาจะวิ่งมาที่จุดนี้ครับเขาจะวิ่งมาที่
คอนเนคเตอร์จุดนี้ไอ้ 4.8 โวลต์จะวิ่งมาที่สีแดงตรงนี้ไอ้เส้นสีแดงๆตรงนี้ครับไอ้สีแดงตัวนี้จะลงไปข้างล่างจะลงไปแผงข้างล่างไอ้แผงข้างล่างนี้จะดึงไอ้สีแดงลงกลาวไปจะมีทรานซิสเตอร์2ตัวนะครับ2ตัวอยู่เนี่ยประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ2ตัวตรงนี้นะครับเขาจะทำหน้าที่ดึงไฟ 4.8 โวลต์ให้ลงกลาวนะครับถ้าเมื่อไหร่มีการสั่งงานติ๊กไอ้ 4.8 โวลต์ตัวนี้จะไม่ถูกดึงลงกลาวก็จะระบบก็จะทำงานได้ลองดูครับตอนนี้มิเตอร์นะ 4.8 โวลต์เขาจะมาที่เราลองวัดโอห์มปิดดูก่อนลองดูนะจะได้ไหมโอห์มปิดมิเตอร์เหลืองผมไม่ได้เอามาครับขา8อยู่ตรงนี้ครับขา8อยู่ตรงนี้บางทีอาจจะผ่าน R หรือผ่าน C นะครับขา8เนี่ยขา8เขาจะต่ออยู่ตรงนี้นะครับต่อตรงนี้นะแล้วก็ต่อแถวนี้เนี่ยครับต่อกับคอนเนคเตอร์จุดนี้ครับต่อตรงไปเลยนะครับบางทีก็ตรงบางทีก็ผ่าน R บางทีก็ผ่านจัมเปอร์อะไรลงไปนะครับเนี่ยต่อตรงนี้นะโอเคอันนี้คือพาไล่ระบบนะไฟจากขา8 SG 3525จะออกไปที่พินที่18นะครับพินที่18นะแล้วก็วิ่งลงไปที่ขาจุดนี้นะครับเดี๋ยวดูเอกสารหน่อยนะครับอันนี้คือ SG 3525ขา8ตัวนี้นะที่เราวัดกันเมื่อกี้นะครับไอ้ขา8ตัวนี้ครับเขาจะวิ่งทะลุออกมาต่อที่ขา18เนี่ยขา17ขา18ขา18ตรงนี้ที่ผมเขียนว่าขา8 SS ก็คือขาซอฟต์สตาร์ทตรงนี้ครับอันนี้คือพินที่18นะครับตรงนี้จะมีไฟอยู่ 4.8 โวลต์ไอ้ 4.8 โวลต์หรือว่าขา8หรือว่าพิน18ตรงนี้ครับพินที่18ตรงนี้จะวิ่งทะลุลงไปที่พินนี้นะครับโอเคนะคราวนี้เราก็วัดแรงดันครับเขามีไหมถ้าเกิดในกรณีที่ทำแบบนี้แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราต้องวัดแรงดันที่ขา8หรือว่าพิน18ตรงนี้นะครับผมจะเปิดเครื่องนะเปิดเลยนะครับเปิดแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมมีปัญหากับมิเตอร์ผมเนี่ยมิเตอร์โอเคมิเตอร์ปีแล้วนะครับพิน18นะก็คือตรงนี้จะต้องได้ 4.8 โวลต์เนี่ยครับนี่คือ 4.8 โวลต์เมื่อได้เสร็จก็คือขา18ขาพิน18หรือว่าขา8ของ SG 325มีไฟปั๊บแรงดันพันก็จะออกแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับแต่เมื่อไหร่ที่เราติดตั้งไอ้ตัวนี้ลงไปให้ครบวงจรครับคราวนี้ผมเสียบตามปกตินะติดตั้งคอนเนคเตอร์ลงไปทำระบบปกตินะครับอันนี้คือการทดสอบนะทดสอบแผงบนแล้วปกตินะครับปกติไฟออกอะไรต่างแล้วนะครับแยกแล้วว่าตอนนี้ผมสรุปแล้วว่าบอร์ดบนไม่เสียอะไรเลยปกตินะคราวนี้ต่อแผงนี้เข้าไปครับเอาแผงคอนโทรลนี้เข้าไปจะเป็นยังไงคราวนี้ตอนถอดนี่ง่ายนะครับติดตั้งเข้าไปแล้วที่ผมวัดอยู่ก็จะเป็นสายสีแดงนะครับสายสีแดงนะเนี่ยสายสีแดงตรงนี้ผมวัดนะเปิดนะครับเปิดแล้วหลอดไฟไม่ติดเครื่องทำงานหลอดไฟไม่ติดเพราะว่าขา8ถูกดึงลงกลาวครับ 4.8 โวลต์หายเป็น0เลยเนี่ยหายเป็น0นะเมื่อไหร่ที่ผมกดสวิตช์ด้านหน้าเครื่องครับคราวนี้แป๊บนึงนะครับเมื่อไหร่ที่ผมกดสวิตช์ให้ติ๊กทำงานนะถ้าระบบปกติไฟ 4.8 โวลต์ก็จะโผล่ขึ้นมาเนี่ยครับ 4.8 โวลต์โผล่ขึ้นมานะหลอดไฟก็ติดหลอดไฟก็ติดนะปิดไว้หน่อยนะกดนะ 4.8 โวลต์ปึ๊กขึ้นมาเนี่ยครับ 4.8 มั้ยพอปล่อยครับไฟ 4.8 โวลต์ถูกดึงลงกลาวเพราะฉะนั้นถ้ากดแล้วยังไม่มีไฟ 4.8 โวลต์แสดงข้างล่างไม่ถูกสั่งงานนะครับ1อาจจะเป็นจากสวิตช์ตัวนี้เสียเนี่ยสวิตช์ด้านนี้สายขาดนะครับ2วงจรเขาพังนะครับวงจรก็ช็อตด้านนี้ก็ต้องไปไล่วงจรนะครับก็จะอยู่เท่านี้ตอนนี้ปกติแล้วทำงานได้แล้วนะครับติ๊กทำงานแล้วไฟออกหน้าเครื่องแล้วจากนั้นผมต่อตัวนี้ลงไปครับต่อเอาพุทออกไปแต่ผมยังจะไม่ให้ติ๊กทำงานนะตรงเนี้ยต่อเอาพุทออกไปแล้วไปดูว่าหน้าเครื่องมีไฟไหมเนี่ยหน้าเครื่องตัวนี้ต่อหลอดไฟครับปกติต่อหลอดไฟเข้าไปต่อแบบนี้เลยถ้าหลอดไฟไม่ติด
ถ้าหลอดไฟไม่ติดก็แสดงว่าไดโอดหรือว่าหม้อแปลงเขามีปัญหาติ๊กก็ไม่ทำงานครับเพราะระบบไฟสูงก็ไม่ทำงานลองดูครับคราวนี้ดูหลอดไฟนะหรือวัดแรงดันเป็นโวลต์มิเตอร์ได้แต่ห้ามให้ติ๊กทำงานผมต้องเอาสายนี้ออกนะบางทีถ้าติ๊กทำงานมีไฟพุ่งขึ้นนะครับก็อาจจะเสียได้มิเตอร์เราอาจจะพังได้ลองดูครับคราวนี้จะสั่งให้เขาทำงานแล้วนะเปิดเครื่องครับเปิดแล้วนะสังเกตดูหลอดไฟนะครับหลอดไฟนะถ้ากดแล้วทำงานแสดงว่าหม้อแปลงใช้ได้ชุดเอาพุตใช้ได้หมดนะครับนี่ครับทำงานนะเนี่ยทำงานครับเนี่ยกดแล้วแดงนะเนี่ยมีไฟออกแล้วมีไฟออกแล้วจากนั้นครับเมื่อกี้ผมเช็คที่ไฟจุดนี้มีไฟนะเอาอีก1หลอดนะจุดนี้ก็มีไฟออกเหมือนกันเพราะว่าจุดนี้จะเป็นไฟจุดเดียวกันจุดเดียวกันที่ออกไปหน้าเครื่องนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นกระแสสลับอยู่ตรงนี้จะเป็นกระแสสลับแต่ตรงนี้จะเป็นกระแสตรงนะครับตรงนี้ผ่านไดโอดแล้วเชื่อมได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เชื่อมได้แล้วเปิดนะครับเปิดแล้วนะหลอดนี้ก็จะติดหลอดนี้ก็จะติดด้วยเนี่ยติดนะครับส่วนหลอดนี้ครับสังเกตดูหลอดนี้นะเนี่ยติดด้วยนะครับแสดงว่าหลอดไฟมีนะครับไฟมีนะไฟวิ่งลงไปตามสายนี้แล้วถ้าสายไม่ขาดถ้าสายไม่ขาดไฟก็จะวิ่งไปตามสายนี้ก็คือไอ้ตัวเส้นนี้สายสีดำสีแดงตัวนี้วิ่งเข้าไปที่หม้อแปลงนะครับแล้ววิ่งไปหม้อแปลงแล้วทำไมเขาไม่ทำงานคราวนี้นะครับเราต้องดูไฟที่มาจากหน้าเครื่องไฟตัวเนี้ยรีเลย์ทำงานไหมรีเลย์เขาทำงานไหมเราต้องดูว่ารีเลย์ทำงานไหมนะครับมีไฟมาจากจุดนี้ไหมนะครับถ้ามีไฟมาก็ทำงานได้ตามปกติลองดูคราวนี้วัดไฟกันวัดไฟหน้าเครื่องจะได้เท่าไหร่ตอนนี้ผมไม่ให้ติ๊กทำงานนะผมเอาแรงดันโวลต์มิเตอร์วัดได้นะครับวัด DC ได้นะถ้าเครื่องติ๊กทำงานไม่วัดนะครับไม่วัดนะเพราะจะต้องได้ซื้อมิเตอร์ใหม่แน่นอนเดี๋ยวผมขอจัดสายมิเตอร์ก่อนยาวมากผมแตะที่เครื่องตรงนี้นะคราวนี้เรามาดูว่าแรงดันหน้าเครื่องออกไหมเมื่อกี้ออกแล้วนะเพราะว่าเราเปิดหลอดไฟก็ออกนะครับเปิดหลอดไฟออกนะอันนี้ผมใช้หลอดไฟแค่2หลอดนะ1-2หลอดเนี่ยมีได้36โวลต์ตรงนี้นะครับ36โวลต์นะประมาณ36โวลต์คือหน้าเครื่องออก36โวลต์ตัวจริงๆเขาอาจจะออก50โวลต์60โวลต์90โวลต์แล้วแต่เขานะครับตอนนี้ออก36โวลต์เจ้าตัว36โวลต์ตัวนี้ครับจะออกจากหน้าเครื่องจะส่งผ่านสายตัวนี้ลงมาแล้วเข้าไปที่รีเลย์สายตรงนี้ใช้ได้ไหมสายตรงนี้ใช้ได้ไหมก็จิ้มเข้าไปเลยครับตรงไหนบวกตรงไหนลบไม่รู้คราวนี้สมมุติโอ้ยมิเตอร์ผมเอาไงดีคิดว่าสายคงไม่ขาดนะครับประมาณนี้นะอันนี้สีไหนไม่รู้จำเข้าไปวัดเข้าไปก่อนนะแล้วก็อย่างนี้แล้วกันนะครับผมจะวัดตรงนี้นะวัดไฟที่มาจากด้านนี้เขามาจริงไหมนะครับไฟตรงเนี้ยนะครับมิเตอร์ไม่เป็นใจสายมิเตอร์ไม่เป็นใจนะกดดูเมื่อกี้ได้36โวลต์นี่ครับอันนี้ประมาณ30-40โอเคประมาณ40มีแรงดันไฟประมาณ40-50โวลต์วิ่งมาตรงนี้แล้วครับวิ่งมาตรงนี้นะวิ่งมาตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับ1นะไฟจากจุดนี้ไฟจากไฮโวลต์ตรงนี้มารอที่รีเลย์แล้วไฟเปิดรีเลย์ก็มาแล้วตรงนี้คือไฟเปิดรีเลย์ครับไฟเปิดรีเลย์นะคราวนี้ถ้าเสียบสายเข้าไปแล้วยังไม่ทำงานเราจะมองได้2เหตุก็คือ1ชุดรีเลย์เสียเราต้องถอดแผงนิ้วมาเราเช็ครีเลย์ครับเช็ครีเลย์ก็ป้อนไฟเข้าไปเช็คตามกระบวนการของเรา2รีเลย์ไม่เสียถ้ารีเลย์ไม่เสียก็จะเป็นชุดไฮโวลต์ครับชุดไฮโวลต์เราก็ต้องซ่อมชุดไฮโวลต์ต่อไปเราจะต้องดูครับว่าเขาเสียตรงไหนเสียจากด้านบนด้านล่างตรงไหนนะครับตรงนี้เปิดละผมทำงานได้ตามปกติแล้วนะแต่ผมยังไม่ต่อไฮโวลต์เข้ามาลองดูครับเนี่ยยังไม่ต่อไฮโวลต์นะยังไม่ต่อไฮโวลต์ยังไม่ต่อไฮโวลต์ครับ
คราวนี้ผมต่อไฮโวลต์เข้าไปนะครับต่อไฮโวลต์เข้าไปนะต่อไปเรียบร้อยนะครับถ้าเครื่องทำงานได้อะไรปกติจะต้องมีการอาร์คกันเกิดขึ้นลองดูครับเป็นยังไงนะ3 2 1เนี่ยอาร์คแล้วนะครับทำไมผมบอกว่าเครื่องนี้ไม่อาร์คแล้วเขาทำไมเขาบอกว่าอาร์คไปสักพักแล้วก็ดับสายเขาอาจจะสกปรกตรงนี้นะครับสายอาจจะสกปรกนะเนี่ยเดี๋ยวผมต่อตรงครับคราวนี้ผมต่อเครื่องตรงแล้วนะกดแช่ดูครับเขาจะหายไหมนี่ครับปกติเครื่องทำงานได้ปกติอาจจะเกิดจากสายสกปรกสายนี้นะครับสายสกปรกนะโอเคคราวนี้หรือไม่ก็เปิดไปสักพักแล้วดับสมมุติเปิดไปสักพักแล้วดับมันก็จะเข้ามากระบวนการของรีเลย์ไฟ300รีเลย์ซอฟต์สตาร์ทเสียประมาณนี้นะครับเราก็ต้องตรวจซ่อมรีเลย์อันนี้หลักๆก็คือสายเขาหลวมครับสายหลวมสายสกปรกนะเพราะว่าก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปเนี่ยผมก็ทดสอบเครื่องในเบื้องต้นก่อนว่าเครื่องทำงานได้ไม่ได้นะครับพอเครื่องทำงานไม่ได้ผมก็ตัดทำความสะอาดโน่นนั่นซ่อมสายไฟตรงนี้เขาแล้วก็มาดูจุดนี้นะครับดูไปดูมาคงจะสกปรกนั่นแหละนะครับก็เลยมีปัญหาก็เดี๋ยวผมทำความสะอาดนะครับหรือว่าอาจจะเสื่อมจริงๆเราก็ไม่แน่ใจอาจจะมีอะไรเสื่อมไหมทำงานไปนะครับอาจจะต้องถอดแผงนี้ออกมาดูทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการเป็นวิธีการตรวจสอบเครื่องติ๊กเบื้องต้นเครื่องที่เป็นระบบติ๊กในเบื้องต้นนะครับว่าเขาทำงานได้ไม่ได้ก็โดยหลักๆก็คือเครื่องติ๊กนะครับเครื่องที่เป็นระบบติ๊กหรือว่าเครื่องที่เป็น MMA แล้วก็มีบวกติ๊กเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบว่า MMA เขาทำงานได้ไหมในเบื้องต้นนี้เป็นการตรวจสอบ MMA ทำงานได้หรือไม่นะครับแล้วก็จะมีแจ็คตรงนี้นะครับถ้าเราดึงออกปกติแล้วเครื่องก็จะทำงานได้นะครับถ้าดึงแล้วยังเงียบก็แสดงว่าบอร์ดบนเสียถ้าดึงแล้วเงียบก็บอร์ดล่างแล้วก็สั่งการไม่ได้นะครับถ้าสั่งได้ไฟ 4.8 โวลต์ก็โผล่ขึ้นหรือว่าก็แรงดันตรงนี้ก็จะมีหรือเอาหลอดไฟมาใส่ตรงนี้ก็จะติดนะครับแล้วก็ตัดปัญหาออกทีละจุดไปจนสุดท้ายลงมาถึงบอร์ดล่างนะครับมีไฟลงมาแล้วไฟเปิดจากรีเลย์มีแล้วก็ยังไม่ทำงานก็สรุปได้ว่าวงจรติ๊กหรือว่าบอร์ดล่างมีปัญหาเราก็ต้องแกะถอดวงจรออกมาลองไล่ไล่ไดโอดอะไรดูนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วเครื่องติ๊กก็จะซ่อมไม่ค่อยยากเท่าไหร่ในส่วนของที่เป็นติ๊กจริงๆนะครับมีไดโอดอยู่ 3-4 ตัวมี R อยู่ไม่เท่าไหร่นะครับก็ตั้งแต่ผมซ่อมมายังไม่ค่อยได้เจอนะเจอส่วนมากก็เจอแต่ดีเลย์เสียนะครับหรือก็หม้อแปลงช็อตนี่จะมอสเฟตจะระเบิดไปเลยนะครับหรือไม่ก็คาปาซิเตอร์ตัวแดงๆนี้เสื่อมนะครับอาจทำให้ไม่แรงแล้วก็ประมาณนี้นะครับก็ขอฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับส่วนหลักการซ่อมการลุยต่างๆก็ได้พูดมาเยอะอยู่ในคลิปต่างๆที่ผ่านมานะครับเพราะหลายคนถามว่าระบบติ๊กไม่ทำงานเครื่องติ๊กไม่ทำงานจะดูยังไงก็ดูประมาณนี้นะครับดูประมาณนี้พอได้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ